ตอนปลูกใหม่ๆก็หานู่นหานี่มาใส่อยากให้มันใหญ่อยากให้มันโตมาแล้วก็หนามจังเลยนะครับน้ำหามะนาวโหเนี่ยออกลูกมานี่ไม่มีใครกินใครจะปลูกก็คิดดีๆนะท่านผู้ชมหาที่มันเหมาะหน่อยนะครับที่มันไม่ไปเกะกะกับนะระวังเด็กลูกหลานนะปลูกม่วงหามะนาวโหเนี่ยลูกหลานวิ่งเพ่นพ่านไม่ได้วิ่งไปชนหนามทิ่มตาทิ่มตัวใครไม่มีก็ไม่ต้องปลูกกันนะซื้อเขากินเอาอยากกินนะท่านผู้ชม